วันนี้ชลบุรีตายไป7นะตาย7 คนทั้งประเทศก็100 กว่าแล้วคงจะขึ้นอีกช่วงหนึ่งหลังสงกรานต์ก็ประมาณ2 อาทิตย์นะเห็นผลกันเต็มที่เราเลือกกันเองนะเลือกจะเล่นสงกรานต์กันที่ถนนข้าวสารเขาเล่นกันเยอะพัทยาก็เยอะเล่นทั่วๆกันไม่ต้องโทษใครอายุ26 ปีมีที่ชลบุรีวันนี้26 ปีตายเราพยายามมีชีวิตนะด้วยความไม่ประมาทอย่าประมาทว่าอายุอย่างน้อยแล้วไม่ตายนี่ประมาทด้วยวัยความตายไม่แน่นอนเด็กก็ตายได้ที่คนแก่ไม่ยอมตายก็มีนะอยู่ได้เป็น100ก็มีนี่เราประมาทไม่ได้ว่าอายุยังน้อยยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงมีชีวิตยังไม่ประมาททางการดำรงชีวิตทางโลกก็ต้องไม่ประมาทในทางธรรมยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต้องไม่ประมาทเตือนตัวเองเรื่อยๆนะว่าเราอาจจะเจอความเจ็บไข้เมื่อไหร่ก็ได้เจอความตายเมื่อไหร่ก็ได้อาจจะพลัดพรากจากคนที่รักจากสิ่งที่เรารักเมื่อไหร่ก็ได้อาจจะเจอสิ่งที่เราไม่ชอบใจเมื่อไหร่ก็ได้คอยเตือนตัวเองทุกวันมีบทสวดอยู่บทหนึ่งนะชราธัมโมมหิชรานาจิตอนาติโตนะบทนั้น เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจก็ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจเลือกไม่ได้มาเมื่อไหร่ก็ได้นะสิ่งเหล่านี้ถ้าเตือนตัวเองทุกวันเราก็จะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทอยู่กับโลกเราก็ต้องดูเรามีหน้าที่อะไรทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์อย่าให้ต้องเสียใจทีหลังอย่างบางคนนะไม่เคยบอกรักพ่อรักแม่เลยเจอพ่อเจอแม่นั้นดุด่าว่ากล่าวไม่รู้ใครเป็นแม่ใครเป็นลูกนะพอพ่อแม่ตายแล้วก็มาจุดธูปบอกกล่าวว่าโอ้ยเสียดายรักอย่างโน้นรักอย่างนี้ตอนเป็นไม่บอกหรือรีบสำรวจพ่อแม่ชอบกินอะไรตอนเป็นไม่ได้ให้กินนะตายแล้วมาให้พระเป็นไปรษณีย์ทำบุญอุทิศให้เลือกของที่ดีๆของที่พ่อแม่ชอบอะไรเงี้ยมันเลื่อนลอยเกินไปงั้นถ้าเราไม่ประมาทนะเราจะพลาดพลาดกันเมื่อไหร่ก็ได้เราก็ดูแลกันให้ดีที่สุดตามหน้าที่ของเราหน้าที่ของฆราวาสรู้จักทำมาหากินรู้จักเลี้ยงครอบครัวรู้จักอุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาค้ำชูศาสนาไม่ใช่แค่
บริจาคเงินสร้างโน้นสร้างนี่นะเดี๋ยวก็หล่อพระเดี๋ยวก็ทำโน้นเดี๋ยวก็ทำนี้วุ่นวายไม่รู้จักจบจากสิ้นจะค้ำจุนศาสนาจริงๆเอาธรรมะมารักษาไว้ในใจเราให้ได้ส่วนใหญ่ก็ไปติดแค่เปลือกนะแค่รูปแบบทำบุญทำทานอะไรกันถามว่าดีไหมก็ดีเหมือนกันแต่ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกดีนิดหน่อยตามวัดตามอะไรนั้นก็เรียอะไรกันอุตรุดเลยนะชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะมีจะกินทำมาหากินก็ยากคนก็หลอกลวงกันสร้างพระสร้างเทวรูปอะไรนะบอกถ้าซื้อรุ่นนี้แล้วรวยอะไรคนส่วนใหญ่เขาไม่เข้าใจศาสนาพุทธงั้นเราก็ไม่ควรไปหากินกับความโง่ของคนมีไหมวัตถุมงคลพกไว้แล้วรวยไม่มีหรอกเป็นไปไม่ได้มันผิดหลักไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จักเก็บออมไม่รู้จักเลือกคบคนหมกมุ่นในเรื่องอบายมุขยังไงมันก็ไม่รวยเนี่ยความหลอกลวงเต็มไปหมดนะศาสนาพุทธของเรามันไม่ใช่พุทธเพียวๆไม่ใช่พุทธแท้ๆหรอกมันปนกับศาสนาผีศาสนาบูชาบรรพบุรุษอะไรต่ออะไรซึ่งมันมีมาก่อนที่ศาสนาพุทธจะเข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้เข้ามาแล้วก็มาผสมกันเข้าเป็นพุทธประหลาดวัดไหนขุดเจอต่อไม้ก็เอามาไหว้กันนะขายดอกไม้ธูปเทียนได้เงินขายผ้าสีต่างๆไปส่งเสริมให้คนซึ่งไม่รู้ไม่เข้าใจโง่งมงายมากกว่าเก่าอีกแต่นั้นมันสนองตลาดคนส่วนใหญ่เข้าหาศาสนาพุทธไม่ได้รู้ว่าศาสนาพุทธมีวัตถุประสงค์มีแก่นแท้ที่ตรงไหนคิดว่ามานับถือพุทธแล้วนะจะได้มีโชคมีลาภจะได้เฮงๆอะไรนะเจ็บป่วยขึ้นมาก็ไปขอพรให้หายเจ็บหายป่วยมีโยมมาขอหลวงพ่อนะทำบุญขอให้หายป่วยหลวงพ่อยังป่วยเลยนะอย่างงมงายถ้าเราปล่อยตัวเองนะให้งมงายไปเรื่อยๆนะเราก็ไม่ได้ของดีจากศาสนาพุทธได้อย่างมากก็แค่ความสบายใจความสบายใจแบบทำอย่างนี้เราไม่ทุกข์มันเป็นการแก้ทุกข์แบบนกกระจอกเทศเห็นศัตรูมาแล้วง่าหัวซุกปีกก็มองไม่เห็นแล้วศัตรูไม่มีแล้วมันคล้ายๆมันหลอกตัวเองไปวันหนึ่งงั้นต้องเลิกงมงายนะเลิกงมงายเมื่อก่อนครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อองค์หนึ่งนะคือหลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อปัญญาเนี่ยท่านชอบทะเลาะกับศาลพระภูมิให้รื้อศาลพระภูมิครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นยุคแรกๆท่านก็พยายามให้ชาวบ้านเลิกนับถือศาลผีศาลปู่ตาอะไรตามหมู่บ้านอะไรจะให้เลิกจนมาถึงวันนี้นะผ่านมาร่วม100 ปีสิ่งเหล่านั้นก็ยังอยู่นะมันฝังรากลึกตัวศาสนาแท้ๆนั่นแหละที่หายแต่ตัวความงมงายยังอยู่งั้นพวกเราต้องไม่ประมาทนะ
อย่านึกว่าศาสนาพุทธจะยั่งยืนนักหนาถ้าเราไม่ลงมือศึกษาไม่ลงมือปฏิบัติศาสนาพุทธจะหายเมื่อไหร่ก็ได้งั้นเราประมาทเกินไปอย่างวันนี้เราก็ชอบคิดนะว่าเรายังไม่ตายยังมีชีวิตอีกนานเอาไว้เมื่อนั้นเมื่อนี้เราค่อยปฏิบัติเมื่อคิดอย่างนี้นั้นเลยไม่ได้ปฏิบัติสักทีบางคนกล่าวว่าอายุ50 ปีขึ้นไปแล้วถึงจะปฏิบัติบังเอิญอยู่ไม่ถึง50 ปีตายซะก่อนนี่เรียกว่าคนประมาทอย่างพวกเราเนี่ยมีโอกาสเจอศาสนาพุทธแล้วถ้าไม่รู้จักตักตวงผลประโยชน์จากศาสนาพุทธนั่นคือการเรียนรู้สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ท่องแท้เรียกว่าเราประมาทศาสนาพุทธจะสูญไปเมื่อไหร่ไม่รู้ปกติไม่ยั่งยืนเท่าไหร่หรอกมันเป็นศาสนาที่เข้าใจยากศาสนาที่ต้องช่วยตัวเองคนส่วนใหญ่อ่อนแอไม่ได้คิดจะช่วยตัวเองคิดจะขอพรขออะไรไปงั้นอย่าประมาทนะมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วลงมือปฏิบัติวิธีปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องนั่งสมาธิเดินจงกรมแค่นั้นไม่พอถ้าเราไม่เคยมีศีลนะเราตั้งใจรักษาศีลนั่นก็เรียกว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนท่านสอนให้เราถือศีลเราไม่ผลัดว่ารอเมื่อนั้นเมื่อนี้ก่อนค่อยถือเราตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวไปเราอย่าถือศีล5ตั้งใจไว้ถือศีลที่แรกก็ลำบากนะยุคนี้คนมันไม่ถือศีลกันมันกลายเป็นทำอะไรแปลกๆการถือศีลแต่ต้องอดทนอยากได้ของดีก็ต้องอดทนหลวงพ่อรู้ว่าการเป็นฆราวาสนะถือศีลยากถือศีลให้สะอาดหมดจดนี่ยากมากในการเป็นฆราวาสแต่ก็ต้องพยายามอย่างหลวงพ่อนะเคยกินเหล้าไม่กี่ครั้งหรอกมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆกินเหล้าครั้งแรกเข้ามหาวิทยาลัยปี 1รุ่นพี่มาให้กินไม่กินกับมันก็ไม่ได้อยู่กันไม่ได้มีเรื่องเยอะไม่ได้ทำกินนะทำเมาไม่ได้เลิกยุ่งกับเราถัดจากนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงตลอดมารับราชการผู้ใหญ่เขากินเหล้าเราไม่กินอยู่ในแวดวงเขาจะทำยังไงหลบเลี่ยงอย่างโน้นอย่างนี้นะทีก็ต้องนั่งโต๊ะเดียวกับเขาหนีไปไหนไม่ได้เขากินเหล้าเรากินกลับอะไรเนี่ยนะหาทางหลบเลี่ยงไปหรือกินโซดาหยดโค้ก2-3 หยดเหมือนวิสกี้เลยสีสันเหมือนกันกลืนไปมันถือยากนะเพราะว่าสังคมนี้มันเป็นสังคมของคนไม่มีศีลแต่เราต้องอดทนพยายามใช้สติใช้ปัญญาทำยังไงเราจะรักษาศีลได้นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมทุกวันต้องแบ่งเวลาไว้ภาวนาทำอะไรไม่ได้คิดถึงความตายไปเรื่อยๆก็ได้นะเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราจะเจ็บไข้จนช่วยตัวเองไม่ได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเตือนตัวเองทุกวันจะได้ไม่ประมาทการที่เราคิดถึงความตายบ่อยๆเรียกมรณสติเราจะได้สมาธิได้ความสงบของจิตใจอย่างจิตใจเราฟุ้งซ่านมากโลภมากหรือโกรธคนโน้นโกรธคนนี้มากถ้าเราคิดถึงความตายเราก็จะรู้โลภไปเท่าไหร่นะสุดท้ายก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่แสวงหามาไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง
บ้านเราทรัพย์สมบัติเราครอบครัวเราสุดท้ายก็ต้องทิ้งหมดนี่พอคิดถึงความตายนะก็ไม่รู้จะโลภไปหาสวรรค์วิมานอะไรความโลภมันก็ลดลงโกรธอาฆาตอะไรคิดถึงความตายเขาก็ตายเราก็ตายคนโบราณสมัยอยุธยาใช่ไหมก็โกรธกันเกลียดกันฆ่ากันมีผู้แพ้มีผู้ชนะผ่านมาถึงวันนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะพวกที่ว่าชนะได้เป็นใหญ่เป็นโตอะไรนะมันก็ตายเหมือนกันเนี่ยพิจารณาลงไปเรื่อยๆนะก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้จะโกรธกันทำไมโกรธกันไม่นานก็ต้องตายจากกันอยู่ดีแล้วความโลภความโกรธอะไรมันจะเพลาๆลงพิจารณาบ่อยๆขนาดพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยท่านพิจารณาความตายทุกขณะจิตเมื่อก่อนหลวงพ่อไม่เข้าใจนะพิจารณาไงทุกขณะจิตไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยเหรอภาวนาแล้วก็ค่อยเข้าใจนะเรามีความตายอยู่ตลอดเวลาหายใจออกเราก็ตายจากการหายใจเข้าหายใจเข้าเราก็ตายจากการหายใจออกเนี่ยตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกตายอยู่ทุกอิริยาบถตอนนี้นั่งเดี๋ยวอิริยาบถที่นั่งอยู่ก็ตายไปเกิดเป็นอิริยาบถนอนหรืออิริยาบถยืนเราตายอยู่ทุกอิริยาบถตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกถ้าเราคอยระลึกอยู่เรื่อยๆนะใจมันจะสงบนะจะสงบอัตโนมัติเลยไม่รู้จะดิ้นรนไปทำอะไรไม่รู้จะรักไปทำอะไรไม่รู้จะเกลียดไปทำอะไรสุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่าเนี่ยพิจารณาลงไปเรื่อยๆนะทำกรรมฐานอย่างอื่นไม่เป็นก็พิจารณาความตายนี่แหละง่ายที่สุดแล้วแล้วงานถัดไปก็คืองานเจริญปัญญาพอเรามีสมาธิจิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขแล้วอย่าเพลินต้องเจริญปัญญาอย่างถ้าเราไม่มีศีลเรามีศีลเนี่ยนั่นก็เราไม่ประมาทพอเรามีศีลแล้วเราพอใจอยู่แค่นี้แหละก็เรียกว่าประมาทอีกแล้วนะเราก็ต้องฝึกจิตใจให้สงบให้ตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวมีสมาธิถึงจะเรียกว่าเราไม่ประมาทนี่พอเรามีสมาธิจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็อยู่แค่นั้นแหละกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็สงบอยู่เฉยๆสบายอยู่เฉยๆอันนี้เรียกว่าประมาทอีกแล้วคือความดีเรายังทำได้ไม่เต็มที่นะแล้วก็ไม่คิดขวนขวายที่จะทำนั่นแหละเรียกว่าประมาทเพราะงั้นถ้าเราฝึกใจของเราทุกวันนะให้จิตใจมันสงบไม่ฟุ้งซ่านไปด้วยกามราคะด้วยความโลภด้วยความโกรธความพยาบาทความหวาดกลัวอะไรเนี่ยใจเราเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างใจมันจะมีกำลังนะในการเจริญปัญญาอย่างช่วง2 ปีที่ผ่านมาช่วงแรกๆที่โควิดระบาดเราได้ยินข่าวที่ยุโรปที่อเมริกาใต้ตายกันจนทำศพไม่ทันฝังกันไม่ทันเลยเราก็แตกตื่นตกใจดังนั้นใจเราเสียสมดุลด้วยความกลัวนี่ต่อมาเราก็รู้สึกว่าทำมาหากินลำบากนะกลุ้มใจใจเราก็เศร้าหมองไม่สบายใจดังนั้นเราก็เศร้าใจด้วยความโกรธกลุ้มใจด้วยความโกรธหรือชีวิตลำบากเหลือเกินตอนนี้ยกระดับมาอีกฉีดวัคซีนแล้วอยู่กับมันแล้วคิดว่าไม่เป็นไรหรอกตัวเองไม่เป็นไรแต่คนรอบตัวผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะเป็นก็ได้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันอันนี้เตลิดเปิดเปิงนะจิตใจเตลิดเปิดเปิงไปด้วยความหลงเห็นไหมเรื่องโควิดนะก็สอนเราครบเลย
มีตั้งแต่ความกลัวความโกรธความโลภความหลงอะไรเนี่ยมีครบให้ดูช่วงนี้เราไม่ค่อยกลัวโควิดแล้วเราอยู่ในช่วงหลงเพลิดเพลินกันนะสนุกสนานงั้นเราอย่าประมาทนะฝึกตัวเองเจริญปัญญาได้ก็เอานะพิจารณากรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะพิจารณาลมหายใจพิจารณาความตายพิจารณาอะไรก็ได้พิจารณาถึงทานที่เราทำแล้วพิจารณาถึงศีลที่เรารักษาแล้วนะหรือเราคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระสงฆ์คิดถึงคนดีๆเรียกว่าเทวตานุสติอะไรนะคิดถึงความสงบของใจถ้าใครเคยภาวนาใจเคยสงบร่มเย็นนะคิดถึงมันโอ้เราสูญเสียมันไปเพราะว่าใจเราหลงตามโลกใจมันก็ไม่เอานะกลับมาหาความสงบดีกว่าอยู่กับความสงบพิจารณาความสงบไปนี่อุปัสสมานุสติพิจารณาความตายเรียกมรณสติพิจารณาลมหายใจเห็นร่างกายหายใจออกเนี่ยตายไปทีหนึ่งหายใจเข้าตายไปทีหนึ่งนะรู้ลมไปเห็นชีวิตหมดไปสิ้นไปนี่อานาปานสติพิจารณาร่างกายนะร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุธาตุผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะเป็นธาตุดินอะไรเงี้ยน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายนะปัสสาวะอะไรนี่ธาตุน้ำนะพิจารณาอาการ32ไปดู Google เอาก็แล้วกันอย่างนั้นเรียกว่ากายคตาสตินะงั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ใจมันสงบอย่างคิดถึงความตายเนี่ยเป็นกระบวนท่าไม้ตายหลวงปู่เทศท่านเคยสอนนะหลวงพ่อได้ยินท่านสอนมาเองเลยท่านบอกว่าบางทีพิจารณากรรมฐานอะไรนะจิตไม่ยอมลงเลยอย่างมีราคะเนี่ยพิจารณาสุภายังไงจิตยังไม่หายจากราคะท่านบอกไม่ตายเลยพิจารณาความตายจะมีราคะอะไรนักหนาใช่ไหมได้มาเดี๋ยวก็เสียไปชอบสาวคนนี้สวยตายปุ๊บไม่สวยแล้วยกให้ก็ไม่มีใครเอาแล้วงั้นพิจารณาอะไรไม่ลงนะสุดปัญญาแล้วใช้ยาที่แรงๆยาแรงก็คือตัวมรณสตินี่แหละถ้าตายสักอย่างเดียวอย่างอื่นจะสำคัญอะไรถ้าเห็นตัวนี้แล้วนี่พอเราใจเราสงบจากนิวรณ์จากเครื่องกั้นความเจริญกามฉันทะการที่จิตมันรักใคร่ผูกพันอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายนะพยาบาทการที่จิตมันไม่พออกพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายความฟุ้งซ่านรำคาญใจฟุ้งซ่านแล้วก็ต่อด้วยรำคาญใจนะความลังเลสงสัยความเสื่องซึมถ้าใจเรามีสมาธิมันก็จะพ้นจากไอ้นิวรณ์5ตัวนี้นิวรณ์เป็นเครื่องกั้นเครื่องขวางความเจริญนี่ทำให้เราพัฒนาจิตใจไม่ได้แล้วเราก็มีสมาธินะกำราบนิวรณ์ให้มันสงบลงมันได้แค่สงบลงนะมันไม่หมดหรอกเดี๋ยวมันก็มาอีกสู้กันเป็นยกไปผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมีสมาธิก็ข่มนิวรณ์ได้สมาธิหมดไปนิวรณ์ก็มาใหม่นะนี่อาศัยช่วงที่ใจสงบจากนิวรณ์นะมีสมาธิจิตใจสบายอยู่กับเนื้อกับตัวไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะในสภาวะเนี้ยต้องฉวยโอกาสอันนี้นะมันเจริญปัญญาการเจริญปัญญาคือการเรียนรู้ความจริงของกายเรียนรู้ความจริงของใจทำยังไงก็มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง
มีอะไรมีสติสติเป็นเครื่องมือในการรู้สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นเรียกสติปัฏฐานถ้าเรามีสติรู้สภาวะคือรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นกายมันเป็นยังไงใจมันเป็นยังไงเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหมายรู้ลงไปในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของกายหมายรู้ลงไปในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของใจการหมายรู้เนี่ยมันคล้ายๆเป็นมุมมองของจิตนะไม่ใช่เรื่องคิดเอานะมันคล้ายๆเราแทนที่เรารู้สึกร่างกายแล้วก็เนี่ยร่างกายเราร่างกายเรานะมันหมายรู้ลงไปก็แค่วัตถุอันหนึ่งไม่ใช่เราพูดยากนะภาษามนุษย์นะแค่ไหนเรียกว่าหมายรู้แค่ไหนเรียกว่าหลงคิดลำบากนิดนึงค่อยๆสังเกตเอาหมายรู้มันแค่รู้สึกแค่รู้สึกอ่ะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเห็นว่าเป็นเราตรงไหนเลยนะแค่รู้สึกไม่ใช่คิดนะเนี่ยตัวนี้เป็นรูปเป็นวัตถุเป็นอะไรอันนี้คิดละแค่รู้สึกไอ้ตัวเนี้ยเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยไม่ใช่เราหรอกไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอกนะหมายรู้ให้ถูกค่อยๆไปดูเอาค่อยๆไปสังเกตเอาช่วงแรกยังไม่หมายรู้ไม่เป็นไม่ต้องตกใจอย่างสมมติจิตเราสงบแล้วเราดูลงในกายนะเราหมายรู้กายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เป็นอ่ะหมายรู้ยังไม่เป็นทำไงคิดมันไปเลยนะคิดพิจารณาร่างกายเลยร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะเมื่อก่อนมันเป็นเด็กตอนนี้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกหน่อยมันก็แก่อะไรนะคิดพิจารณาไปร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาคิดนำมันไปเลยนะตรงนี้ยังไม่ใช่การหมายรู้นะแต่ว่ากระตุ้นให้จิตมันหัดดูความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายหรือของจิตใจก็ได้แล้วแต่จะดูร่างกายแล้วคิดไปเลยนี่มันไม่เที่ยงหรอกนะนี่หนังเริ่มเหี่ยวแล้วนะแก่แล้วมีไหนก็ตายค่อยๆพิจารณาไปเลยต่อไปนะถึงจุดหนึ่งจิตเรามีสมาธิอยู่นะพอร่างกายมันเคลื่อนเนี่ยมันหมายรู้เองเลยนะมันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขามันรู้สึกขึ้นมาเองเลยไม่ใช่คิดแล้วคราวนี้แต่เบื้องต้นอาศัยคิดไปก่อนก็ได้นะต่อไปก็พอหมายรู้ได้แล้วมันจะรู้สึกนะต่อไปเวลาคิดถึงมันนะก็จะคิดในทางที่ดีแล้วคือในทางที่ถูกมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันหมายรู้ให้ถูกนะความคิดความเห็นของเราถัดจากนั้นก็จะถูกมีความเห็นถูกนั่นแหละตัวสัมมาทิฏฐิแล้วงั้นมีสตินะรู้กายรู้ใจรู้อย่างที่มันเป็นกายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นไงรู้ว่าเป็นงั้นเรียกว่ามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนี่เราจะเกิดปัญญาได้นะจิตต้องตั้งมั่นและเป็นกลางปัญญามีสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดเมื่อไม่กี่วันนี้หลวงพ่อไปเห็นคลิปธรรมะอันหนึ่งนะมีคนเผยแพร่บอกไม่ต้องทำสมาธิหรอกฉันทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยไปพาให้คนอื่นหลงผิดนะสมาธิที่ถูกต้องเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาแต่มิจฉาสมาธิมันไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดปัญญาต้องสมาธิที่ถูกเท่านั้นคนที่เขาแสดงวาทะว่าสมาธิไม่จำเป็นไม่เห็นมีประโยชน์พอเข้าไปทำแต่มิจฉาสมาธิเขาไม่เคยรู้จักสัมมาสมาธิเห็นคลิปเขาเห็นหน้าเขาเราก็รู้แล้วไม่เป็นจิตเข้ามาไม่ถึงฐานจริงหรอกใจมันแค่ฟุ้งๆไปฟุ้งในธรรมะนะไม่ใช่การเห็นธรรมะนะฟุ้งซ่านในธรรมะเนี่ยศัตรูเลยล่ะจิตที่ฟุ้งซ่านในธรรมะนั่นแหละจิตมีอุทธัจจะสังเกตไหมพอฟุ้งซ่านในธรรมะแล้วถัดจากอุทธัจจะคือกุจจะรำคาญหงุดหงิดอุ้ยอันนั้นก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ถูก
สมาธิทั้งหมดใช้ไม่ได้อะไรเราไม่เคยรู้จักสมาธิที่ถูกต้องนะไม่รู้จักสัมมาสมาธินั่นที่หลวงพ่อสอนพวกเรานะมีสติไปทำสมาธิต้องมีสติกำกับนะถ้าเราไม่มีสติเมื่อไหร่สมาธิที่มีอยู่เป็นมิจฉาไปหมดแล้วนั่งแล้วก็เคลิ้มสะงอกสะแงกไปอันนั้นมิจฉาสมาธิทำแล้วก็เครียดไปหมดอันนั้นแหละมิจฉาสมาธิทำแล้วก็เห็นผีเห็นสางเห็นอดีตเห็นอนาคตระลึกช่วงระลึกชาติจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ระลึกแต่ละทีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม่เห็นระลึกเลยเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยจะระลึกนะอย่างครูบาอาจารย์ท่านระลึกจริงอ่ะบางองค์ท่านบอกเลยท่านเคยเกิดเป็นหมาทั้ง500 ชาติอะไรอย่างนี้นะท่านอย่างนั้นระลึกพวกกิเลสเยอะๆระลึกทีไรใหญ่ทุกทีเลยนะอย่างที่หลวงพ่อเคยได้ยินนะเป็นพระนเรศวรมาเกิดเนี่ยกลับชาติมาเกิดเนี่ยมีเป็นโหลเลยนะพวกที่บอกเป็นพระนเรศวรมาเกิดนะเยอะแยะไปหมดเลยนี่มิจฉาแล้วนะทำไปด้วยใจที่มีมานะอัตตารุนแรงนะมันก็นิมิตไปอย่างนั้นเองเนี่ยสมาธิอย่างนี้ไม่มีประโยชน์อะไรนะงั้นจะทำสมาธิต้องมีสติกำกับนะจิตหลงแล้วรู้จิตเคลื่อนไปหลงในโลกของความคิดแล้วรู้จิตไหลตามแสงสว่างไปรู้นะจะได้ไม่หลงผิดจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมามีจิตตั้งมั่นได้นะก็เดินปัญญาไปสติระลึกรู้กายด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางก็จะเห็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้จิตใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางก็จะเห็นไตรลักษณ์ของจิตใจนี่คือการเจริญปัญญาทิ้งสมาธิไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นมิจฉาสมาธิทิ้งมันซะเถอะนะเมื่อก่อนหลวงพ่อก็เดินไปดูนะเคยเที่ยวดูนักปฏิบัติกลุ่มนั้นกลุ่มนี้สำนักโน้นสำนักนี้เที่ยวดูไปนะก็สรุปได้อย่างหนึ่งนะว่าจุดที่ส่วนใหญ่ขาดก็คือสัมมาสมาธิจิตไม่ได้ทรงตัวตั้งมั่นเป็นกลางมีสตินะไม่ได้ปราศจากโลภโกรธหลงไม่มีความเบาไม่มีความนุ่มนวลอ่อนโยนไม่มีความคล่องแคล่วว่องไวขี้เกียจที่จะดูไตรลักษณ์แล้วก็รู้สภาวะต่างๆนะก็ชอบเข้าไปแทรกแซงสภาวะต่างๆแทรกแซงอารมณ์เนี่ยจิตไม่ได้มีสมาธิที่ถูกต้องจิตยังเป็นอกุศลอยู่ถ้าสมาธิอย่างนั้นนะอย่าทำซะดีกว่าอย่างที่เขาพูดนั่นแหละก็ถูกของเขาแต่มันถูกครึ่งเดียวนะคือสมาธิชนิดมิจฉาเนี่ยอย่าไปทำมันซะดีกว่าทำเราแก้ยากส่วนสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิทิ้งไม่ได้ทิ้งสัมมาสมาธินะสัมมาญาณะจะไม่เกิดสัมมาญาณะไม่เกิดสัมมาวิมุตติจะไม่เกิดสัมมาญาณะคือการอย่างรู้ความจริงจะไม่มีเพราะฉะนั้นจิตต้องตั้งมั่นนะถึงจะใช้ได้นี่ถ้าเราภาวนานะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตตั้งมั่นเป็นกลางนะมันมีอานิสงส์มากมีผลมากมีอานิสงส์มากมีประโยชน์มากอย่างเราไม่เคยมีจิตตั้งมั่นนะพอมีจิตตั้งมั่นปุ๊บนะช่วงแรกหรือครั้งแรกเลยที่ตั้งขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกเหมือนเราตื่นขึ้นมาเราจะรู้เลยตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี้ยเราฝันตลอดเราไม่เคยตื่นเลยพอจิตตั้งมั่นปุ๊บขึ้นมาแล้วมันจะรู้เลยโอ้โหที่ผ่านมาทั้งชีวิตนะตื่นแต่ร่างกายแต่จิตนั้นหลงตลอดฝันตลอดไม่เคยหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันได้เลยนะพอจิตตั้งมั่นปุ๊บขึ้นมามีผู้รู้ขึ้นมารู้โอ้เพิ่งจะตื่นงั้นในโลกนะหาคนตื่นนี่ยากมากๆเลยนะยุคนี้ยังเยอะนะ
หลวงพ่อพูดเรื่องจิตเรื่องอะไรอย่างนี้บ่อยๆพวกเราจำนวนมากที่ตื่นขึ้นมายุคก่อนหน้านี้หลวงพ่อไปดูที่โน้นที่นี่นะนั่งสมาธิกันงอกงอกแงกแงกเคลิ้มเคลิ้มแล้วไม่ก็เครียดเครียดถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นแต่เป็นผู้หลงเป็นผู้เพ่งเป็นผู้กดขี่บังคับตัวเองมันเป็นมิจฉาสมาธิถ้าเรามีสัมมาสมาธิจิตเราเป็นผู้รู้จริงๆการเจริญปัญญามันจะเกิดแล้วถ้าการเจริญปัญญามันเกิดอย่างแท้จริงมันใช้เวลาไม่มากหรอกที่จะเห็นความจริงนะที่จิตจะยอมรับความจริงบรรลุมรรคผลอะไรนะจะใช้เวลาไม่เยอะเลยที่ทำแล้วไม่สำเร็จนะเพราะจิตมันไม่มีคุณภาพเอาจิตที่เต็มไปด้วยราคะโทสะโมหะไปเจริญปัญญามันก็ไปเจริญกิเลสซะหมดนะเพราะฉะนั้นจิตมันจะต้องเป็นกุศลก่อนนะเป็นสมาธินะมีความเบานุ่มนวลอ่อนโยนคล่องแคล่วว่องไวนะเหมาะสมที่จะเจริญปัญญาซื่อตรงในการรู้สภาวะไม่เข้าไปแทรกแซงนะจิตไม่ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะนะนั่นเป็นจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องและอาศัยจิตชนิดนี้แหละนะเวลาสติระลึกรู้สภาวะทั้งหลายจิตตั้งมั่นจิตเป็นกลางปัญญามันจะเกิดอย่างรวดเร็วเลยจะใช้เวลาไม่มากหรอกไอ้ที่มากคือการเตรียมจิตให้พร้อมที่จะเจริญปัญญาส่วนจิตที่พร้อมเจริญปัญญาแล้วเนี่ยจะเจริญปัญญาเนี่ยใช้เวลาอีกไม่เยอะหรอกมันคล้ายๆอะไรนะไหมคล้ายๆเราจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์อะไรขีปนาวุธอะไรเนี่ยใช้เวลาสร้างนะนานสร้างกันเป็นปีๆนะหลายปีนะวิจัยกว่าจะทำได้แต่พอมีอาวุธนะยิงตูมเดียวเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราฝึกกันนานเนี่ยฝึกให้จิตทรงสมาธิที่ถูกต้องนะจิตจะมีพลังมีอำนาจเอาไปเจริญปัญญาเนี่ยไม่นานนะมันก็ฟาดฟันกิเลสแตกกระจายหมดใช้เวลาไม่นานหรอกบางคนนะช้าสุดก็7 ปีนะได้พระอนาคาหรือได้พระอรหันต์นะบางท่านเร็วกว่านั้น7 เดือนเป็นพระอรหันต์หรืออย่างต่ำเป็นพระอนาคาบางท่าน7 วันบางท่านวันเดียวนะทำวันนั้นบรรลุวันนั้นเลยนะอย่างรวดเร็วเลยนั่นจิตมีคุณภาพถ้าจิตไม่มีคุณภาพเหมือนมีดทื่อนะไปตัดต้นไม้ป๊อกป๊อกป๊อกไปเรื่อยอย่างกับนกตีทองเคาะต้นไม้ไปป๊อกป๊อกป๊อกนะไม่ได้เรื่องต้นไม้ไม่กระเทือนเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทนะทุกวันตั้งใจรักษาศีล 5ทุกวันต้องแบ่งเวลาทำในรูปแบบทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอย่างวันนี้ก็พูดให้ฟังตั้งหลายอย่างนะรวมถึงมรณสติคิดถึงความตายเรื่อยๆใจก็สงบลงมานะพอจิตใจสงบแล้วเนี่ยรู้สึกลงในร่างกายก็พยายามหมายรู้พยายามพิจารณาลงไปร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่เรานะสติไประลึกรู้จิตก็หมายรู้ลงไปที่จิตจิตนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราอะไรนะต่อไปพอจิตมันคล่องตัวแล้วนะสติระลึกปั๊บจิตเป็นคนรู้คนดูจิตหมายรู้เองนะหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์อัตโนมัติขึ้นมาเวลาเห็นนั้นเห็นในแวบเดียวนะเวลาปัญญาเกิดนะเกิดในแวบเดียวส่วนปัญญาที่ยาวๆพิจารณาได้เป็นชั่วโมงเป็นปัญญาจากการคิดภาวนามยปัญญาเวลามันเกิดจริงๆนะแป๊บเดียวเท่านั้นเองอย่างเราแปลงฟันอยู่เนี่ยนะไม่ทันตั้งหลักนะอยู่ๆรู้สึกปุ๊บขึ้นมานี่ไม่ใช่เราแล้วนะเป็นแค่วัตถุอันหนึ่งไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขานั่นเวลาเข้าใจในพริบตาเดียวนะแต่ก่อนจะเข้าใจนะฝึกฝนกันนาน
พาเรียนรู้ความจริงนานพัฒนาจิตใจให้ถูกต้องนานไปฝึกเอานะไปทำเอาเทศจนเนี้ยเสียงจะหมดอยู่แล้วเสียงแหบเสียงแห้งตั้งแต่ยังเสียงหล่อๆนะสมัยยังหนุ่มๆตอนนี้เสียงแหบเสียงแห้งนะเห็นพวกเราภาวนาตั้งอกตั้งใจก็รู้สึกคุ้มหน่อยบางช่วงดูพวกเราหลงโลกเยอะเทศให้หมาให้แมวฟังก็เหมือนกันว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรนะตั้งใจภาวนานะไหนๆมีโอกาสเรียนธรรมะแล้วอย่าให้เสียชื่อเป็นคนประมาทนะไม่ได้เรื่องวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้แหละว่าจะเทศสั้นๆนะวันนี้หมอมาจับหลวงพ่อฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อยู่นะเดี๋ยวจะผ่าฝีอีกนะแม้ธาตุขันธ์นั้นพวกเราไม่ต้องมาขอพรนะขอให้หนูแข็งแรงหายจากโรคโน้นโรคนี้โอ้ยครูบาอาจารย์ก็เป็นนะพระพุทธเจ้าอย่างนิพพานเลยนะเราทำไมเจ็บป่วยไม่ได้จะป่วยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะเจอสิ่งที่ไม่รักเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรสักอย่างนะเป็นชีวิตที่มืดมนทำไงจะรู้เที่ยวไปถามหมอดูนะหมอดูก็ดูไปกันแล้วถูกบ้างผิดบ้างบางทีหมอดูลืมดูตัวเองนะหมอดูตัวเองย่ำแย่ไปไม่ทันตั้งหลักเหมือนกันเป็นชาวพุทธทั้งทีฉลาดหน่อยนะค่อยสมกับคำว่าพุทธะเนี่ยพุทธะผู้รู้นะไม่ใช่ผู้หลงผู้งมงายเบอร์หนึ่งตื่นเต้นหนักเลยรู้สึกไหม เบอร์สองก็เริ่มตื่นเต้นเยอะขึ้นแล้วพอถึงเบอร์หนึ่งแล้วตอนนี้เลยตื่นเต้นไปหลายเบอร์เลยนะว่าไปเบอร์หนึ่งทำในรูปแบบทุกวันเช้าเย็นเดินจงกรมกับนั่งสมาธิใช้กายเป็นวิหารธรรมทำงานที่ต้องคิดเยอะอินเข้าไปในเนื้อเรื่องง่ายจิตไม่ค่อยมีกำลังหลงบ่อยมีมานะเยอะหงุดหงิดอยากให้เป็นดั่งใจบ่อยติดในความสุขในของสวยงามขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติค่ะที่พูดมาทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นผลจากเราปฏิบัตินะเราถึงได้รู้ได้เห็นนะรู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงนั่นแหละดีรู้บ่อยๆนะรู้บ่อยๆแล้วมันจะเข้าใจขึ้นมาสุดท้ายมันจะรู้ไม่มีสาระแก่นสารหรอกกายนี้ใจนี้ที่ทำอยู่นั่นแหละดีแล้วล่ะให้แบ่งเวลาทำในรูปแบบทุกวันนะจิตจะได้มีกำลังนะลองดูกายให้หลวงพ่อดูสิที่ว่าเราใช้กายเป็นวิหารธรรมรู้สึกไหมจิตมันเคลื่อนไปนะอันนั้นไม่ใช่กายเป็นวิหารธรรมหรอกนะนั้นถลำลงไปเพ่งถลำไปเพ่งไปจ้องกายลองยิ้มซิยิ้มหวานใจยังเพ่งอยู่รู้สึกไหมเรายิ้มแต่หน้าใจเราทื่อๆอยู่ลองขยับตัวซิรู้สึกไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวเราพยักหน้าแล้วรู้สึกไหมร่างกายพยักหน้ารู้สึกกายก็รู้สึกกันอย่างนี้นะไม่ใช่รู้สึกอย่างนี้นะงั้นไม่ถูกหรอกจิตมันถลำไปหมดรู้สึกกายร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกตรงนี้ไม่ถูกเห็นไหมใจทื่อๆไปแล้วรู้ได้ใจปกติ
สังเกตไหมใจเราเนี่ยขยับไปขยับมา เดี๋ยวก็เครียดบังคับไว้แน่นๆเดี๋ยวก็คลายออกเดี๋ยวก็บังคับนะรู้ทันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันคลายเองนะไม่ต้องไปนั่งแก้หรอกจิตหลงคิดรู้จักไหมนั่นแหละรู้ไว้เห็นไหมพอรู้ว่าจิตหลงคิดใจมันโล่งเลยรู้สึกไหมนั่นแหละคือจิตที่มีสมาธินั่นแหละคือตัวจิตผู้รู้แหละเรารู้ทันจิตหลงไปคิดปุ๊บจิตผู้รู้ก็เกิดเลยไม่ได้ทำขึ้นมามันเกิดเองนะมันเกิดจากเราไม่หลงนี่เราก็ใช้จิตธรรมดาเนี่ยไปรู้ว่าร่างกายธรรมดามันเป็นไงร่างกายเนี่ยไม่ใช่ไปเกรงบังคับใจทื่อๆเนี่ยเริ่มเป็นอีกแล้วไปทำใจทื่อๆรู้จักยังอย่าไปทำใจซื่อบื้ออย่างนั้นนะไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกลำบากเปล่าๆมันเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคเริ่มอีกแล้วรู้สึกไหมรู้ทันตัวนี้ให้ดีเลยนะไม่งั้นเราจะฝึกแต่มิจฉาสมาธิถ้าเรามีมิจฉาสมาธิอย่าไปคุยเรื่องเจริญปัญญามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะปัญญามันมีสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาไม่ได้เกิดจากมิจฉาสมาธิถ้าใจแข็งกระด้างนั่นเป็นมิจฉาสมาธิแล้วเริ่มเข้าไปแข็งอีกแล้วรู้สึกไหมรู้ทันไว้เห็นไหมพอรู้ทันมันคลายออกนะคลายออกแล้วก็รู้สึกกายรู้สึกใจไปถ้าใจไปรวบเข้ามาอีกก็รู้ทันมันนะเบอร์สองติดนิ่งมา10 ปีพอเห็นแม้การอยากปฏิบัติก็เป็นทุกข์จิตวางเริ่มเห็นการเกิดดับในชีวิตประจำวันเห็นจิตกับกายแยกกันทำงานบังคับไม่ได้เห็นว่าเป็นทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีอยู่สับสนระหว่างสมาธิก่อนติดนิ่งและหลังติดนิ่งการปฏิบัติถอยหลังอีกครั้งสมาธิอยากมาก็มาเองขอหลวงพ่อแนะนำค่ะถ้าเราอยากให้เกิดสมาธิชนิดสงบนะเราหาเครื่องอยู่ที่มีความสุขความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะแต่ถ้าเราอยากให้สมาธิชนิดตั้งมั่นเกิดเนี่ยให้รู้ทันใช้สติรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาไม่ตั้งมั่นจิตที่หลงคิดนะเกิดบ่อยจิตหลงไปคิดแล้วรู้หลงไปคิดแล้วรู้เนี่ยสมาธิชนิดตั้งมั่นจะเกิดขึ้นนะที่ฝึกอยู่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยเมื่อก่อนเพ่งลูกเดียวนะตอนนี้ดีขึ้นแล้วตอนนี้กลับไปเพ่งแล้วรู้สึกไหมนั่นแหละเพ่งอยู่เลยนั่นแหละไม่ยอมหลุดออกมาเลยรู้สึกยังใจมันทื่อๆนะอย่าไปบังคับใจให้มันทื่อๆอยู่ทำไมหลวงพ่อได้เขี่ยวเข็นพวกเราเรื่องสมาธิหลวงพ่อบอกแล้วว่านักปฏิบัติเกือบ100 สมาธิมันผิดถ้าสมาธิมันถูกนะการเจริญปัญญามันสั้นนิดเดียวเลยเบอร์หนึ่งหลงไปคิดแล้วรู้ไหมเบอร์สองส่งจิตออกไปสังเกตแล้วรู้ไหมนะดูอะไรดีวะดูอะไรดีวะเงี้ยนะเนี่ยรู้ทันนะรู้ทันจิตใจของตัวเองไปทำกรรมฐานที่เคยทำให้หลวงพ่อดูซิเวลาเข้ามาตรงนี้นะอย่าบังคับจิตแรงไปเดี๋ยวมันจะโมหะแทรกมันจะเหมือนกับหลับในไปนะอย่ารู้สึกตัวเพิ่มกำลังของสติเข้าทำกรรมฐานไปด้วยความมีสติรู้เนื้อรู้ตัวไปไม่งั้นพอน้อมไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะหลับแล้วมันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่ดีหรอกเป็นสมาธิขี้เกียจอย่างนั้น
เบอร์สาม เบอร์สาม ภาวนาด้วยการดูลมหายใจ บริกรรมพุทโธ เห็นจิตหลงแล้วรู้ บางครั้งรู้แล้วจิตก็เข้าไปค้นหาสาเหตุ บางครั้งเห็นจิตที่ปรุงแต่งเป็นภาระ มันเลยดูเฉยๆ เวลาที่นั่งนานปวดขามาก จิตมักจะดิ้นแล้วปรุงให้เปลี่ยนอิริยาบถ เห็นมันปรุงได้เอง พอมันทุกข์มากมันโยนทิ้ง มีความสุขสักพักก็กลับมาหลงใหม่ ที่ปฏิบัติอยู่ถูกไหมคะ ถูกแต่ว่าอย่าน้อมจิตให้ซึมนะติดการที่จะไปน้อมจิตให้ซึมอยู่นะให้จิตมันตื่นจริงๆไม่ใช่ไปแกล้งให้มันเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นรู้สึกไหมตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันอยู่ทางนี้นะฝึกไปเรื่อยตอนทำสมาธิก็ทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวอย่างนี้ไม่ทำให้ใจเคลิ้มไปนะที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะแต่จิตมันมีความไม่ชอบนะมันเบื่อหน่ายสังขารร่างกายเบื่อหน่ายทุกอย่างอะไรนะให้รู้ว่ามันเบื่อหน่ายรู้สึกไหมมันเบื่อมันไม่ชอบนะรู้ทันลงไปเลยจิตมันไม่ชอบรู้ว่ามันไม่ชอบมันเบื่อรู้ว่ามันเบื่อจิตจะได้เข้าสู่ความเป็นกลางในตอนนี้ภาวนามาถึงจุดที่มันเบื่อหน่ายเอื่อมลาหดหู่ท้อแท้อะไรนะรู้ทันจิตเข้าไปอย่าให้ความหดหู่ท้อแท้มันครอบงำจิตได้โลกนี้ไม่ได้มีอะไรสวยงามนักหรอกนะโลกนี้มีแต่ความทุกข์เราจะหนีมันไม่ได้เราก็อยู่กับมันให้ได้ให้โลกมันทุกข์ไปแต่เราไม่ทุกข์กับมันใจมีความสุขมีความสงบเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างงั้นถ้าใจเราไหลเข้าไปนะเศร้าหมองให้รู้ทันเลยนะรู้ตรงๆเข้าไปเลยมันจะหลุดออกมาเบอร์สี่ เบอร์สี่ ปฏิบัติโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิประมาณ45 นาทีระหว่างวันจะดูจิตเคลื่อนไปตามอายตนะทั้ง6ว่าจิตไปรู้ตรงไหนหลงไปแล้วก็มารู้ตัวใหม่นั่งสมาธิไม่เคยรวมได้รู้ว่าเดี๋ยวไปคิดหรือรู้ลมหายใจหากใกล้วาระสุดท้ายที่ปฏิบัติมานั้นต้องปรับปรุงตรงไหนคะจิตมันเดินปัญญาได้เก่งนะนี้การเดินปัญญาเนี่ยก็ต้องให้มันได้พักบ้างงั้นถึงเวลาถ้าเราพักยังไงไม่เป็นนะเราก็สวดมนต์ไปก็ได้นะคิดถึงพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆสวดมนต์ไปคิดถึงพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมพระสงฆ์อะไรอย่างนี้ให้ใจมันเคล้าเคลียอยู่ในอารมณ์ที่มีความสงบสุขใจมันจะได้สมาธิเพิ่มขึ้นถ้าเดินปัญญารวดอย่างที่โยมทำนะมันจะเหนื่อยเกินไปงั้นทำอะไรไม่ได้ก็สวดมนต์ไปคิดถึงพระพุทธเจ้าไปจิตจะได้มีความแช่มชื่นมีกำลังพอมีกำลังจริงนะมันจะเห็นนะจิตเกิดดับทางอายตนะจิตไม่ได้ไหลไปทางอายตนะนะแต่จิตเดี๋ยวก็เกิดที่ตาแล้วก็ดับที่ตาเกิดที่หูแล้วก็ดับที่หูมันจะเห็นเกิดดับไปเรื่อยๆเห็นไปช่วงหนึ่งจิตมันเหนื่อยมันล้าก็กลับมาทำความสงบมาไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยหรือมีบทสวดมนต์สั้นๆประจำตัวไว้สักบทหนึ่งเช่นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะไรเงี้ยว่างๆขึ้นมาก็ตั้งสวดไปให้ใจมันได้พักผ่อนบ้างนะแล้วเวลาเดินปัญญามันจะได้สดชื่นถ้าเดินปัญญารวดไปถึงจุดหนึ่งมันจะฟุ้งซ่านเบอร์ห้า เบอร์ห้า เห็นไตรลักษณ์แต่เหมือนแค่ยังคิดเอาเจ้าความคิดความเห็นมากเวลาเบื่อหน่ายติดนิ่งซึมหดหู่อยากนอน
แม้นึกถึงความตายก็ไม่ช่วย อืม ปัจจุบันรับประทานยาปรับสารในสมอง อืม ขอหลวงพ่อช่วยสอนทำสมถะที่ถูกด้วยค่ะ ดูร่างกายเราไปเลยนะ ร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษหรอกมันทรงตัวรวมกันอยู่ได้นะธาตุทั้งหลายนี่รวมกันอยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว ส่วนยาก็ต้องกินนะหาหมอแล้วกินยาไปมันเป็นเรื่องทางฟิสิกอลนะนั่นต้องใช้ยาช่วยปรับสมดุลในสมองการภาวนาเนี่ยถ้าเราดูอะไรไม่ได้ก็รู้สึกร่างกายไปเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะร่างกายนี้มันถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเราดูไปเรื่อยๆนะด้วยจิตใจที่สบายๆกรรมฐานนะมันไม่ได้แก้โรคทุกชนิดนะโรคมันเกิดจากหลายสาเหตุได้นะถ้าเป็นสาเหตุที่เกิดจากจิตใจนะทำกรรมฐานนี่แก้ได้ถ้าแก้จิตของตัวเองได้โรคบางอย่างเกิดจากกรรมนะอย่างเรามีกรรมพันธุ์ถึงจุดหนึ่งสารเคมีในสมองไม่สมดุลอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปแก้ในทางวัตถุนะโรคบางอย่างเกิดจากดินฟ้าอากาศอย่างเงี้ยนะก็ระวังตัวให้ดีหนาวจัดร้อนจัดอะไรเงี้ยก็ป่วยง่ายอะไรเงี้ยก็ระวังตัวนะโรคมันมีหลายสาเหตุนะมันไม่ใช่มีอย่างเดียวบางทีเกิดจากจิตก็ได้จิตเศร้าหมองหดหู่นะร่างกายก็หมดเรี่ยวหมดแรงไปเลยอะไรเงี้ยเหนื่อยหน่ายท้อแท้อะไรเงี้ยเหมือนคนป่วยหนักไปเลยเพราะจิตมันเศร้าหมองนะมีหลายแบบนะงั้นทางร่างกายก็ให้หมอเขารักษาสำหรับตัวเราดูลงในร่างกายเรื่อยๆร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยชั่วคราวนะมีประโยชน์ไหมมีถ้าเราไม่มีร่างกายเราจะไปเรียนกรรมฐานที่ไหนอ่ะเพราะกรรมฐานเรียนอยู่ที่กายที่ใจนี้งั้นมีร่างกายนะถึงจะไม่ดียังไงมันก็เป็นครูสอนกรรมฐานเราได้อย่าไปเกลียดมันนะเบอร์ 6 เบอร์ 6 ปฏิบัติในรูปแบบด้วยการดูร่างกายหายใจหลงแล้วรู้ทุกเช้าแต่บางวันรู้สึกเคลิ้มมีสติอ่อนมากโดยเฉพาะวันที่ฟังเทศน์ไลฟ์สดเจริญสติระหว่างวันด้วยการดูกายดูใจเห็นโทสะมานะอัตตากูเก่งบ่อยปฏิบัติถูกไหมครับถูกนะอ่านใจตัวเองเรื่อยๆไปของโยมมันเจ้าความคิดเจ้าความเห็นนะกรรมฐานที่หมอคนช่างคิดเจ้าความคิดเจ้าความเห็นนะคือดูจิตเลยเห็นเลยจิตเราเนี้ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคิดเรื่องนี้จิตเป็นอย่างนี้คิดเรื่องนี้จิตเป็นอย่างนี้นะคิดถึงคนนี้จิตเป็นอย่างนี้คิดถึงคนโน้นจิตเป็นอย่างโน้นอีกแล้วเนี่ยมันจิตเราช่างคิดให้มันคิดไม่ห้ามมันหรอกแต่พอมันคิดไปแล้วจิตใจเราเกิดความเปลี่ยนแปลงเรามีสติรู้ทันไปนะเบอร์ 7 เบอร์ 7ทำรูปแบบทุกวันเช้าและก่อนนอนมีพุทโธเป็นวิหารธรรมระหว่างวันมีพุทโธบ้างเห็นกายทำงานเห็นจิตหลงคิดเห็นโทสะเกิดบ่อยฝึกอย่างนี้จะพัฒนาต่อไปได้ไหมคะที่ฝึกมามันก็พัฒนากว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะเมื่อก่อนมันเพ่งไว้เฉยๆอ่ะงั้นรู้สึกมันต่อไปรู้สึกลงในกายเห็นกายไม่ใช่เรารู้สึกถึงจิตใจเห็นจิตใจมันทำงานได้เองมันไม่ใช่เรารู้สึกเรื่อยๆไปถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบเข้ามาสงบพอสมควรแล้วก็ออกมารู้กายมารู้ใจของเราต่อดีกว่าแต่ก่อนเยอะนะแต่ก่อนเจ้าความคิดเจ้าความเห็นนะ
ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นแล้วใจมันค่อยตื่นขึ้นมาเบอร์ 8 เบอร์ 8ก่อนหน้านี้ปวดหัวบ่อย เมื่อมีสติพบว่าร่างกายหดเกร็งมากในระหว่างทำงาน พอเห็นอาการเกร็งก็จะปล่อย เวลาทำสมาธิช่วงแรกจะเพ่ง แล้วจึงค่อยๆ คลาย ความเพ่งในช่วงต้นทำให้ปวดหัวมาก และไม่สามารถทำสมาธิได้ อยากฝึกเพื่อแก้ไขความเพ่ง จะได้ทำสมาธิช่วยเหลือตนเองในยามเจ็บป่วยได้ค่ะ การเพ่งมันเกิดจากความโลภนะอยากดีอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอยากปฏิบัติพอมันมีความอยากปฏิบัติอะไรขึ้นมาเนี่ยหรืออยากให้มีสติตลอดเนี่ยมันก็จะเริ่มไปบังคับตัวเองจะเกร็งขึ้นมางั้นเรารู้ทันใจเลยเราคิดถึงการปฏิบัติแล้วเห็นเลยใจมันอยากปฏิบัตินะรู้ทันใจที่อยากปฏิบัตินะแล้วก็ปฏิบัติไปไม่ใช่รู้ทันใจที่อยากปฏิบัติพอความอยากดับก็เลิกปฏิบัติไม่ใช่นะแต่เราจะปฏิบัติโดยไม่ได้อยากตัวที่ทำให้เครียดทำให้เกร็งคือตัวอยากนะไม่ใช่การปฏิบัตินะการปฏิบัติไม่ทำให้เราเกร็งหรอกแต่ความอยากจะดีอยากปฏิบัตินั่นแหละทำให้เรากดข่มบังคับกายบังคับใจใหม่ๆเป็นทุกคนแหละงั้นเบื้องต้นพอเริ่มคิดถึงการปฏิบัติเราจะเห็นการรวบจิตเข้ามาจะดึงเข้ามาก่อนนะพอดึงเข้ามาเราก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เครียดไปหมดถ้าเรารู้ทันการรวบเข้ามาตั้งแต่แรกนะมันก็ไม่เกร็งเนี่ยถ้าดูอย่างเนี้ยมันจะไม่เกร็งหรอกอย่าแต่งจิตให้เคลิ้มที่ภาวนาแล้วอยากสงบเราก็ไปแต่งจิตให้มันเคลิ้มเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่ดีหรอกมีสติไว้หลวงปู่เทศท่านเคยสอนนะบอกว่าสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนี่จะไปทำลายมันอย่างนี้แหละใช้ได้เห็นจิตมันเที่ยวแสวงหาอารมณ์ไหมเคลื่อนนะมันเคลื่อนอย่างนั้นเราก็เห็นมันนะเห็นอย่างที่มันเป็นนะเห็นมันด้วยความสบายๆไม่ไปบังคับให้มันนิ่งพยายามบังคับนะมันจะปวดหัวตรงนี้ดีนะเนี่ยค่อยๆฝึกไปวันนี้เท่านี้แหละ